สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหน่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำดื่มนะครับเป็นขวดน้ำดื่มพลาสติก 1.5 ลิตรนะครับหลังจากดื่มกันแล้วก็จะนำตัวขวดที่เหลือใช้ครับดีกว่าทิ้งไปนะครับกลับมาทำประโยชน์กลับมาทำของใช้สอยกันโอเคครับติดตามชมครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มครับ